สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำข้อสอบภาษาอังกฤษไปด้วยกันโดยมีอาจารย์ยุดีช่วยเสริมเทคนิคการหาคำตอบ And I'm Ajahn Robert. I'm going to help you with the pronunciation. แล้วก็เช่นเดิมมีอาจารย์โรเบิร์ตเจ้าของภาษาช่วยเสริมทักษะเรื่องการออกเสียงด้วยค่ะ This is our English test tutorial 2B, grammar and usage. พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยค่ะ Directions. Choose the best answer to complete each sentence. เลือกคำตอบที่ดีที่สุดเพื่อเติมประโยคให้สมบูรณ์ Number 1. When we set up our website, we need pictures on our homepage to blank our products. A. Advert. B. Advertising. C. Advertise. D. Advertised. ในการหาคำตอบของข้อนี้ให้มาดูคีย์เวิร์ดในโจทย์คือคำว่า to กฎของการใช้ to แบ่งออกเป็น3หมวดหมู่ใหญ่ๆด้วยกันก็คือใช้ to ขั้น verb to ตามหลังด้วย adjective แล้วก็ to ใช้เพื่อการบ่งบอกจุดประสงค์ในข้อนี้ให้ไปดูประโยคแรกนะคะ We need pictures on our homepage แปลว่าพวกเราต้องการรูปภาพบนหน้า homepage ของเราทำไมเราถึงต้องการล่ะต้องการเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งดังนั้นกฎในการใช้ to ข้อนี้จึงตรงกับการใช้ to เพื่อบ่งบอกจุดประสงค์เราก็ต้องมาดูนะคะว่าคำที่ตามหลัง to จะต้องเป็น verb ช่องที่ 1เราจึงตัดข้อ b ออกเพราะว่าเห็น ing ตัดข้อไหนออกได้อีกคะอีกข้อหนึ่งที่ตัดได้ง่ายๆก็คือข้อ the dog advertised เห็น ed เป็น verb ช่องที่ 2 ค่ะเหลือตัวเลือก2ตัวก็คือข้อ A กับข้อ C นักเรียนทราบไหมคะว่าคำไหนเป็น verb ช่องที่ 1คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C Advertise. ประโยคที่สมบูรณ์ของข้อที่ When we set up our website, we need pictures on our homepage to advertise our products. 1ความหมายโดยรวมๆแล้วก็จะได้ว่าเราต้องการใช้รูปภาพในหน้าโฮมเพจของพวกเราเพื่อที่จะได้โฆษณาสินค้าค่ะ Number 2. Most of the products that we sell blank in China. A. Are made. B. Is making. C. Will make. D. Are make. มาดูที่ตัวเลือกทั้ง4ตัวจะเห็นว่าขึ้นต้นด้วย verb หมดเลยแสดงว่าเราต้องหาประธานให้เจอประธานในประโยคนี้ที่ให้มาคือ most of the products เห็นคำว่า products มี s ด้วยแสดงว่ามีหลายอันเราสามารถตัดข้อ b ทิ้งได้เลยเพราะว่า verb is เราจะใช้กับประธานอันเดียวค่ะต่อมาในข้อ c คำว่า will make เป็น active voice ประธานทำเองแต่ในข้อนี้สินค้าคือคำว่า products ทำเองไม่ได้เราจึงตัดทิ้งเช่นกันค่ะเมื่อประธานทำเองไม่ได้เราก็ต้องมองหารูปฟอร์มของ passive voice มาดูซิมีโครงสร้างเป็นอย่างไรบ้าง passive voice ก็จะประกอบไปด้วย verb be ซึ่งอาจจะเป็น is am are หรือว่า was were ก็ได้ถ้าโจทย์ในข้อนั้นเป็นอดีตเสร็จแล้วก็จะตามด้วย verb ช่องที่ 3ได้คำตอบที่ถูกต้องหรือยังคะก็จะได้เหมือนอาจารย์ก็คือข้อ A Are made. จะได้ประโยคนี้ว่า Most of the products that we sell are made in China. ความหมายโดยรวมๆก็จะได้ว่าสินค้าส่วนใหญ่ที่เราขายกันอยู่ทุกวันนี้ถูกผลิตมาจากประเทศจีนค่ะ Number 3. Did you know that over 6 billion hours of videos blank by viewers every month? A. Are watching. B. Watch. C. Are watched. D. Watches. ข้อนี้ง่ายนิดเดียวนะคะมาดูคีย์เวิร์ดในโจทย์คือคำว่า by เตือนให้เรารู้ว่าโครงสร้างที่เรากำลังมองหาควรจะเป็นลักษณะของ passive voice จำโครงสร้างจากข้อเมื่อสักครู่นี้ได้ไหมคะเราก็จะได้ verb be บวกด้วย verb ช่องที่ 3คำถามที่สมบูรณ์คือ Did you know that over 6 billion hours of videos are watched by viewers every month? Number 4. I don't listen to records anymore, but I blank a nice record player. A. Used to.
B. Have. C. Used to have. D. Used to have. จะหาคำตอบในข้อนี้ได้เราต้องอาศัยหลักการแปลนิดนึงนะคะ มาดูในส่วนแรกของประโยค I don't listen to records anymore แปลได้ว่าปัจจุบันนี้ฉันไม่ฟังเพลงจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงอีกแล้ว สังเกตคำว่า don't เป็น verb ช่องที่ 1 บ่งบอกถึงพฤติกรรมที่ทำอยู่ณปัจจุบัน ตอนนี้ฉันไม่ฟังแล้วนะคะ คีย์เวิร์ดตัวต่อไปที่อาจารย์จะให้ก็คือคำว่า but เป็นคำเชื่อมประโยคที่ใช้ในส่วนหน้าและส่วนหลังมีความขัดแย้งกัน ในเมื่อประโยคครึ่งหน้าบอกว่าไม่ทำแล้วนะ แสดงว่าประโยคครึ่งหลังก็ต้องเคย ในข้อนี้ภาษาอังกฤษคำว่าเคยคือคำว่า used to ตามด้วย verb ช่องที่ 1 อย่าลืมนะคะคำว่า used to บวก verb ช่องที่ 1 หมายถึงเคย จะเคยทำเคยไปเคยมีอะไรก็ได้ในอดีตที่ผ่านมา ดังนั้นเราสามารถเทียบโครงสร้างได้กับคำตอบที่อาจารย์ให้มาเลย เราก็จะได้คำตอบที่เหมือนกันคือข้อ D. Used to have. ทั้งประโยคจะได้ว่า Number 4. I don't listen to records anymore, but I used to have a nice record player. ความหมายโดยรวมๆของข้อนี้ก็จะได้ว่าฉันไม่ฟังเพลงจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงอีกแล้วนะ แต่ว่าในอดีตน่ะฉันเคยมี1เครื่องดีด้วยนะ Number 5. I always download free apps. I never pay blank video games on my phone. A. With. B. For. C. To. D. About. verb ที่โจทย์ให้มาในข้อนี้คือคำว่า pay แปลว่าจ่าย เราก็ต้องหา preposition ที่สามารถใช้กับ verb ตัวนี้ได้ ลองมาดูนะคะว่าถ้าเราเอา preposition ต่างๆ ไปใช้คู่กับคำว่า pay จะใช้ได้อย่างไรและมีความหมายอะไรบ้าง ข้อ A pay with แปลว่าจ่ายด้วยอะไร อย่างเช่น จ่ายด้วยเงินสด Pay with cash. pay for จะหมายถึงว่าจ่ายเพื่ออะไร Pay for my new shoes. Pay for the hotel room. ข้อ C pay to จ่ายเงินให้กับใครในที่นี้นะคะ For this one, we need a direct object first, which would be an amount of money. For example, pay $5 to the man at the door. จ่ายเงินจำนวน$5ให้กับพนักงานเปิดประตู ก่อนที่เราจะมาหาคำตอบที่ถูกต้องลองมองหาคีย์เวิร์ดในโจทย์อีก1ตัวได้เหมือนกับอาจารย์ไหมคะคำนั้นก็คือคำว่า video games ซึ่งคำนี้เป็นสินค้าประเภทหนึ่งก็จะตรงกับโครงสร้างที่อาจารย์ให้ไปคำตอบที่ถูกต้องคือ B. For. ทั้งประโยคจะได้ว่า I always download free apps. I never pay for video games on my phone. Number 6. We are creating games for people of all ages, said the boss. Change the direct speech into reported speech. A. The boss says we were creating games for people of all ages. B. The boss said we will be creating games for people of all ages. C. The boss said they had created games for people of all ages. D. The boss said they were creating games for people of all ages. การจะหาคำตอบในข้อนี้ได้เราจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง direct speech ก็คือคำพูดของใครสักคนหนึ่งที่พูดเอาไว้ ตรงนี้สังเกตได้จากเครื่องหมายคำพูด We are creating games for people of all ages. หัวหน้าพูดว่าพวกเราจะสร้างเกมให้เหมาะสมกับทุกคนทุกเพศทุกวัย reported speech ก็คือการที่เราเอาคำพูดของคนอื่นไปบอกต่อ ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยน tense ในเครื่องหมายคำพูด เห็นคำว่า are creating ตรงนี้จะตรงกับโครงสร้างภาษาอังกฤษก็คือ present continuous ต่อไปการที่เราจะนำคำพูดไปบอกต่อเราก็ต้องเปลี่ยนจาก present continuous เป็น past continuous เพราะว่าคำพูดที่เราเอามาพูดนั้นเป็นคำพูดของเขาไม่ใช่ของเราจึงตัดข้อ B กับข้อ C ทิ้งได้เลยเพราะว่าไม่ได้ใช้ past continuous
ข้อ A กับข้อ D เราใช้ tense past continuous เหมือนกันก็จะเห็นคำว่า were แล้วตามด้วย verb ing ตัวต่อไปที่อาจารย์อยากจะให้ดูก็คือ pronouns ที่เขาให้มา เราใช้ they ในที่นี้ถ้าเราเป็นคนนอกบริษัทแล้วต้องการบ่งบอกว่าบริษัทนี้เขาพูดอะไรไว้นะคะส่วนในข้อ A เห็นคำว่า we ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ถ้าพนักงานในบริษัทเป็นคนบอกต่อคำพูดนี้ด้วยกันเองแต่คีย์เวิร์ดตัวต่อไปที่จะบ่งบอกว่าข้อไหนถูกต้องในระหว่างข้อ A หรือข้อ D ก็คือคำว่า says กับคำว่า said ในเมื่อเราเอาคำพูดของเขามารายงานคำพูดนั้นก็จะต้องจบสิ้นไปแล้วคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ D dog เพราะใช้คำว่า said เขาพูดว่าอะไร D is the best choice. The boss said they were creating games for people of all ages. Number 7. My mother blank. I should stop playing this video game. A. Told. B. Tell. C. Said. D. Say. โจทย์ข้อนี้ต้องการวัดความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องการใช้ say หรือว่า tell ตารางด้านซ้ายมือแสดงถึงประธานส่วนตารางด้านขวามือแสดงถึงกรรมถ้าในประโยคมีกรรมเราจะเลือกหมวดหมู่ tell ในข้อนี้ให้ดูที่คำว่า I ซึ่งอยู่ในตารางด้านซ้ายมือแสดงว่าข้อนี้ไม่มีกรรมเราจึงตัดตัวเลือกที่อยู่ในหมวดหมู่ tell ได้เลยก็คือตัดตัวเลือกข้อ A กับข้อ B ออกมาดูที่ตัวเลือก2ตัวที่เหลือนะคะว่าเราจะเลือกตัวไหนดีในข้อ C หรือว่าข้อ D เราก็จะต้องมาดูที่ประธานคือคำว่า my mother แม่ของฉันมีคนเดียวดังนั้นถ้าเราจะเลือกหมวดหมู่ say คำว่า say ก็จะต้องเติม s แต่ว่าข้อ D ไม่มี s ข้อนี้จึงไม่ถูกต้องคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C. Said. ประโยคที่ถูกต้องของข้อที่ 7 คือ My mother said I should stop playing this video game. ใครเคยได้ยินคำนี้บ่อยๆจากคุณแม่บ้างไหมคะคุณแม่บอกว่าเราเนี่ยควรจะหยุดเล่นเกมได้แล้วนะ Number 8. Did I blank you about the TV program I saw last night? A. Say. B. Tell. C. Told. D. Said. ดูจากตัวเลือกที่ให้มาก็รู้ได้เลยใช่ไหมคะว่าเขากำลังจะทดสอบเราเกี่ยวกับเรื่องการใช้ say หรือ tell อีกแล้วมาดูตารางที่อาจารย์ให้ไว้ก่อนหน้านี้ค่ะจำได้ไหมคะถ้าในประโยคมีกรรมมาเราจะเลือกในหมวดหมู่ tell แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีกรรมเราก็จะเลือกในหมวดหมู่ say ตรงนี้ได้คีย์เวิร์ดที่เหมือนอาจารย์หรือเปล่าเอ่ยเราจะได้ pronoun คือคำว่า you จะเห็นได้ว่า you เป็นได้ทั้ง subject เป็นได้ทั้ง object แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะถึงจะรู้ได้ให้ดูตัวคีย์เวิร์ดถัดไปคือคำว่า about ซึ่งเป็น preposition ไม่ใช่ verb แสดงว่า you ตัวนี้จึงเป็น object เราจึงตัดหมวดหมู่ say ทิ้งหมดเลยก็ตัดตัวเลือกข้อ A กับข้อ D ออกค่ะเหลือคำว่า tell กับคำว่า told ตัวไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะเราจะต้องหาคีย์เวิร์ดเพิ่มอีกหนึ่งตัวนั้นก็คือคำว่า did เป็น verb ช่วยที่ผ่านแล้วดังนั้นจำไว้นะคะถ้า verb ที่ตามหลังมาจะต้องไม่ผ่านซ้ำกันอีกหนึ่งรอบคำตอบที่ถูกต้องได้เหมือนกันหรือเปล่าเราก็จะตอบข้อ B. Tell. คำถามที่สมบูรณ์คือ Did I tell you about the TV program I saw last night? Number 9. What would you blank if you saw a tornado coming towards you? A. Do. B. Did. C. Run. D. Ran. ดูจากโจทย์จะเห็นคำว่า if ทำให้เราจำได้ว่าประโยคนี้ต้องเป็นประโยคเงื่อนไขก่อนที่เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันอาจารย์ก็จะมาทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องประโยคเงื่อนไขมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ประเภทนะคะประเภทแรกคือ zero conditional first conditional second conditional แล้วก็ third conditional ในที่นี้เราจะเรียนการเกี่ยวกับเรื่อง second conditional สำหรับ if clause อื่นๆให้เรากลับไปศึกษาจากวิดีโอตัวก่อนๆที่อาจารย์ได้ลงไว้ใน YouTube นะคะ
ทำไมอาจารย์จึงพูดว่าในโจทย์ข้อนี้เราจึงใช้ second conditional ก็เพราะว่าโครงสร้างที่เขาให้มานั้น ตรงตามนี้เลยก็คือ if subject แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 2 ค่ะ หลักในการหาคำตอบที่ถูกต้องของประโยคเงื่อนไขง่ายๆนิดเดียวนะคะ ในประโยคนั้นให้แบ่งประโยคออกเป็น 2 ส่วน ถ้าส่วนแรกเขาให้ if subject verb ช่องที่ 2 มาแล้ว ส่วนที่ 2 ก็จะเป็น subject would บวก verb ช่องที่ 1กลับมาดูที่โจทย์เขาให้คำว่า would มาแล้วคำที่ขาดหายไปก็จะต้องเป็น verb ช่องที่ 1ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะว่าแล้วทำไม subject จึงมาตามหลัง would เพราะว่าข้อนี้เป็นประโยคคำถามก็จะมีการสลับตำแหน่งกันนิดนึงค่ะแต่ว่าโครงสร้างก็คงจะเหมือนเดิมว่าหลังจาก would ก็จะต้องมี verb ช่องที่ 1ดังนั้นเราจึงตัดตัวเลือกในข้อ B กับข้อ D ออกเพราะว่าทั้ง2ข้อนี้เป็น verb ช่องที่ 2ตัวเลือกในข้อ A และข้อ C เป็น verb ช่องที่ 1 ทั้งคู่เลยดังนั้นการที่จะหาคำตอบได้ก็ต้องกลับมาดูว่าอะไรเป็นคีย์เวิร์ดตัวต่อไปก็จะได้คำว่า what แปลว่าอะไรเวลาเราถามว่าอะไรเราก็จะไม่ตอบสิ่งนั้นถูกต้องไหมคะดังนั้นเราจะตัดคำว่า run ออก verb ช่องที่ 1 ที่เราตามหาก็คือ A. Do. Number 9 should be, what would you do if you saw a tornado coming towards you? คุณจะทำอะไรถ้าเกิดว่ามีพายุทอร์นาโดมุ่งมาหาคุณ Number 10. If there was a thunderstorm, you blank safe in a small boat. A. Would not are. B. Aren't. C. Weren't. D. Would not be. ข้อนี้ก็เป็นประโยคเงื่อนไขอีกเช่นกันยังจำเทคนิคที่อาจารย์เพิ่งสอนไปได้ไหมคะคีย์เวิร์ดของเราหาคำว่าถูกต้องค่ะคือคำว่า if ดูโครงสร้างค่ะเขาให้ if there was ก็คือ if subject บวก verb ช่องที่ 2 โครงสร้างครึ่งหลังก็จะต้องเป็น would บวก verb ช่องที่ 1 เหมือนเดิมเลยตัดง่ายๆข้อ B กับข้อ C ทิ้งค่ะจะเห็นได้ว่าในข้อ A กับข้อ D มีโครงสร้างที่เหมือนกันก็คือมี would บวก verb ช่องที่ 1 ข้อแตกต่างกันก็จะเห็นคำว่า are กับคำว่า be การใช้ verb ช่องที่ 1 ตามหลัง would เราจะต้องไม่ผันคำนั้นคำว่า are เนี่ยผันแล้วเพราะว่าอยู่ใน verb be ซึ่งสามารถผันได้เป็น is am are ดังนั้น verb ที่ไม่ผันในข้อนี้คือคำว่า be เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะประโยคที่สมบูรณ์ในข้อที่ 10 ก็คือIf there was a thunderstorm, you would not be safe in a small boat. อย่าลืมนะคะว่า second conditional เราจะใช้กับเหตุการณ์สมมุติในที่นี้จะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีพายุฝนฟ้าคะนองคุณจะไม่ปลอดภัยถ้าอยู่ในเรือลำเล็กๆค่ะ I would like to add something for those of you who studied the old form of the grammar rules. In the past, they used to use the plural form of verb to for the verb be in a second conditional. They used to use the verb were. This is an example of how English changes over time. In the past, the rule was to use were here. Nowadays, was is more acceptable and even more common. อาจารย์โรเบิร์ตสอนว่าถ้าเกิดว่าใครเรียนเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างที่ใช้เหตุการณ์สมมุติกับการใช้คำว่า were มาในอดีตก็ไม่ผิดแต่ภาษาอังกฤษมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะดังนั้นคำว่า was ในปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นที่ยอมรับแล้วใช้กันบ่อยขึ้นมากกว่าคำว่า were อีกด้วยค่ะ Number 11. Is there blank I could go to enjoy nature around here? A.Anything. B. Someone. C. Anywhere. D. Nobody. มาถึงคำถามสุดท้ายของข้อสอบชุดนี้แล้วนะคะเราก็จะจบกันแบบคำถามง่ายๆที่ทดสอบเราเกี่ยวกับเรื่อง pronouns มาดูกันเลยนะคะว่าตัวเลือกที่เขาให้มาในแต่ละข้อนั้นเราใช้อย่างไรกันบ้างข้อ A thing เราใช้กับสิ่งของหรือว่าไอเดียคือความคิดนั่นแหละค่ะข้อ B กับข้อ D จะเห็นคำว่า one กับคำว่า body เราจะใช้แทนกับตัวบุคคลส่วนข้อ C เห็นคำว่า where เราจะใช้แทนสถานที่มาดู keywords
ที่โจทย์ให้มาคือคำว่า could go แปลว่าสามารถไป การที่เราจะไปที่ไหนได้ก็คือสถานที่ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบง่ายๆเหมือนอาจารย์หรือเปล่า คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C. Anywhere. ประโยคคำถามของข้อนี้ก็คือ Is there anywhere I could go to enjoy nature around here? คำถามแปลว่า มีสถานที่ใกล้ๆเหล่านี้ที่สามารถทำให้ฉันไปชื่นชมธรรมชาติได้หรือเปล่า จบการทำข้อสอบภาษาอังกฤษไปแล้วอีก1ชุด หวังว่าผู้เรียนจะมีกำลังใจในการทำข้อสอบ และอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นนะคะ Thanks for learning with us at Eastland English. Please like, comment, and subscribe. อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสในการทำข้อสอบใหม่ๆกับเราค่ะ See you next time. See you Bye bye. Bye bye